ในสายตาของคนไทยอย่างเราการเดินตลาดเช้าอาจเป็นเพียงกิจวัตรประจำวันที่แสนธรรมดาเป็นความวุ่นวายของการจับจ่ายใช้สอยก่อนแยกย้ายกันไปทำงานแต่เชื่อหรือไม่ว่าในสายตาของชาวต่างชาติโดยเฉพาะชายชาวอเมริกันผิวดำคนนี้ตลาดสดของไทยกลับเป็นสถานที่ที่เปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณและพลังงานชีวิตที่หาไม่ได้จากที่ไหนในโลกเรื่องราวนี้ถูกถ่ายทอดผ่านมุมมองของโซที่พาเราไปเดินสำรวจตลาดย่านซีคอนสแควร์และบางนาโดยสิ่งแรกที่ต้องทำความเข้าใจก่อนจะดำดิ่งไปสู่เรื่องราวของเขาคือการเรียกขานตัวตนของเขาอย่างตรงไปตรงมาหลายครั้งที่คนไทยมักจะรู้สึกกระอักกระอ่วนเวลาที่ต้องเอ่ยถึงสีผิวของชาวต่างชาติพยายามเลี่ยงไปใช้คำอ้อมค้อมต่างๆนานาเพราะกลัวว่าจะดูไม่สุภาพแต่ในความเป็นจริงแล้วการเรียกว่าชาวอเมริกันผิวดำด้วยน้ำเสียงปกติและการให้เกียรติคือการยอมรับในอัตลักษณ์และความภูมิใจของเขาดังนั้นในเรื่องเล่านี้เราจะขอใช้คำว่าชาวอเมริกันผิวดำเพื่อสะท้อนความจริงอย่างให้เกียรติและข้ามผ่านดราม่าเรื่องคำเรียกที่หยุมหยิมจนเกินเหตุไปโฟกัสที่เนื้อหาดีๆที่เขานำเสนอจะดีกว่าโซเล่าให้ฟังว่าปกติแล้วเขาเป็นคนนอนดึกและมักจะออกมาเดินออกกำลังกายตอนตี 1หรือไม่ก็ช่วงเช้ามืดตอนตี 5ซึ่งเป็นเวลาที่แม่ค้าเพิ่งจะเริ่มตั้งร้านแต่ในครั้งนี้ถือเป็นโอกาสพิเศษที่เขาได้ออกมาเดินตอนที่ตลาดเปิดทำการอย่างเต็มรูปแบบสิ่งที่เขาสัมผัสได้และประทับใจจนต้องยกนิยามใหม่ให้กับตลาดนัดของไทยคือคำว่างานเลี้ยงสังสรรค์ของชุมชนเขาเปรียบเปรยว่าทุกเช้าในเมืองไทยเหมือนมีการจัดงานปาร์ตี้เล็กๆนับล้านแห่งกระจายไปทั่วทุกมุมเมืองเพราะสำหรับเขาแล้วตลาดไม่ใช่แค่สถานที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าแต่มันคือจุดนัดพบที่ผู้คนในชุมชนมารวมตัวกันก่อนที่จะเริ่มวันอันวุ่นวายเขาเห็นภาพของผู้คนที่มาพบปะพูดคุยมาเจอกับญาติพี่น้องและสนับสนุนกิจการร้านค้าของคนในละแวกบ้านซึ่งบรรยากาศของมิตรภาพและการเกื้อกูลกันแบบนี้เป็นความรู้สึกที่อธิบายให้คนที่ไม่เคยมาสัมผัสเข้าใจได้ยากคุณต้องมายืนอยู่ตรงนี้ต้องมาได้ยินเสียงพูดคุยในภาษาท้องถิ่นต้องมาเห็นรอยยิ้มที่เป็นมิตรและสัมผัสกับการบริการลูกค้าที่ใส่ใจอย่างเหลือเชื่อด้วยตัวเองเท่านั้นแต่เรื่องราวที่ทำให้เขาต้องตื่นตะลึงจริงๆไม่ใช่แค่เรื่องของบรรยากาศแต่เป็นเรื่องของคุณภาพอาหารที่เขาได้เรียนรู้ย้อนกลับไปเมื่อวันก่อนโซได้ไปเดินตลาดในช่วงที่ร้านค้าใกล้จะปิดและแม่ค้าผลไม้ใจดีได้เสนอขายองุ่นพวงสวยให้เขาในราคาเพียง200 บาทจากราคาปกติที่ตั้งไว้ถึง500 บาทในตอนนั้นเขาคิดแบบคนทั่วไปว่าตัวเองโชคดีที่ได้ของถูกเขาถึงขั้นถามแม่ค้าด้วยความสงสัยว่าองุ่นราคา500กับ200มันแตกต่างกันอย่างไรแต่ด้วยความที่อาจจะสื่อสารกันไม่เข้าใจดีนักเขาจึงลืมเรื่องคุณภาพไปและคิดแค่ว่าได้สินค้าราคาพิเศษมาแต่เมื่อเขากลับถึงที่พักล้างองุ่นและนำไปแช่ตู้เย็นไว้สักพักก่อนจะหยิบมันเข้าปากเพียงแค่2 ลูกความคิดของเขาก็เปลี่ยนไปตลอดกาลรสชาติที่เขาสัมผัสได้มันไม่ใช่แค่ความหวานแต่มันเหมือนกับสิ่งที่เขากินนั้นมีชีวิตชีวามันมีความสดชื่นและรสสัมผัสที่ลึกซึ้งจนเขาต้องอุทานออกมากับตัวเองประสบการณ์นี้สอนให้เขารู้ว่าองุ่นทุกพวงไม่ได้ถูกสร้างมาเท่าเทียมกันและของดีจริงๆนั้นมีมูลค่าในตัวของมันเองเขาถึงกับตั้งใจแน่วแน่ว่าหากกลับไปเจอแม่ค้าคนเดิมอีกครั้งเขาจะยินดีจ่ายเงินเต็มจำนวน500 บาทหรืออาจจะต่อรองราคาเพียงเล็กน้อยที่450 บาทเพื่อตอบแทนคุณภาพที่เขาได้รับเพราะเขารู้ซึ้งแล้วว่ารสชาติของวัตถุดิบที่ยอดเยี่ยมนั้นเป็นอย่างไรนอกจากเรื่องผลไม้แล้วโซยังเปรียบเทียบความประทับใจนี้กับประสบการณ์ที่เขาเคยไปเดินตลาดสดย่านแบริ่งเขาเล่าด้วยความทึ่งว่าที่นั่นปลาสดมากจนมันยังดิ้นและสาดน้ำใส่คนที่เดินผ่านไปมาสำหรับชาวอเมริกันที่อาจจะคุ้นเคยกับอาหารแช่แข็งหรืออาหารที่ผ่านกระบวนการดัดแปลงพันธุกรรมและสารเคมีการได้มาเจอกับอาหารสดในเมืองไทยที่เขาเรียกว่าเป็นอาหารที่ยังไม่ถูกเหยียบย่ำหรืออาหารที่เป็นธรรมชาติ 100% มันคือความแตกต่างที่ชัดเจนอย่างมากการเดินเท้าให้ครบ 8,900 ของโซในวันนั้นจึงไม่ใช่แค่การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแต่เป็นการเดินสำรวจจิตวิญญาณของวิถีชีวิตไทยที่ซ่อนอยู่ในตลาดสดจากแผงขายน้ำส้มคั้นสดไปจนถึงโต๊ะนั่งทานอาหารริมทางทุกอย่างล้วนสะท้อนให้เห็นถึงความมีชีวิตชีวาที่หาได้ยากในสังคมเมืองใหญ่ของตะวันตกเรื่องราวของชายชาวอเมริกันผิวดำคนนี้ไม่ได้เพียงแค่บอกเล่าความประทับใจที่มีต่อประเทศไทยแต่ยังเป็นกระจกสะท้อนให้คนไทยอย่างเราได้หันกลับมามองเห็นคุณค่าของสิ่งใกล้ตัว
ที่เราอาจมองข้ามไปว่าเป็นเพียงเรื่องธรรมดาแต่สำหรับใครอีกหลายคนบนโลกใบนี้มันคือความงดงามและคุณภาพชีวิตที่น่าอิจฉาที่สุดทันทีที่เรื่องราวการเดินตลาดเช้าของโซชายชาวอเมริกันผิวดำถูกเผยแพร่ออกไปบรรยากาศในช่องแสดงความคิดเห็นไม่ได้เต็มไปด้วยการถกเถียงหรือดราม่าที่รุนแรงแต่อย่างใดตรงกันข้ามมันกลับกลายเป็นพื้นที่แห่งรอยยิ้มและความรู้สึกดีๆที่เจ้าบ้านอย่างเราได้เห็นกิจวัตรประจำวันอันแสนธรรมดาผ่านสายตาที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นของแขกบ้านแขกเมืองโดยกระแสความคิดเห็นส่วนใหญ่สามารถสรุปเป็นความรู้สึกร่วมของคนไทยได้ดังนี้มุมมองใหม่ที่ทำให้ตลาดสดดูน่ารักขึ้นสิ่งแรกที่คนไทยจำนวนมากเข้ามาพูดถึงด้วยความเอ็นดูคือการที่โซเปรียบเทียบตลาดเช้าของเราว่าเป็นเหมือนงานเลี้ยงสังสรรค์ของชุมชนหลายความเห็นยอมรับว่าตัวเองเดินตลาดมาทั้งชีวิตแต่มองเห็นแค่ความวุ่นวายความเฉอะแฉะหรือความเร่งรีบแต่พอได้ฟังสิ่งที่โซพูดมันทำให้คนไทยหลายคนฉุกคิดและมองย้อนกลับไปว่าจริงของเขาตลาดบ้านเรามันคือศูนย์รวมจิตใจจริงๆเป็นที่ที่ป้าข้างบ้านมาเจอกันเป็นที่ที่แม่ค้าจำหน้าลูกค้าได้และมีการทักทายถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันมากกว่าแค่เรื่องซื้อขายคอมเมนต์จำนวนมากบอกว่ารู้สึกภูมิใจที่ชาวต่างชาติมองเห็นความผูกพันที่ซ่อนอยู่ในความวุ่นวายนั้นและทำให้เช้าวันใหม่ของการไปเดินตลาดดูมีความหมายและอบอุ่นขึ้นกว่าเดิมความสดที่คนไทยยืนยันอีกเสียงเรื่องปลาสดที่ดิ้นจนน้ำกระเด็นใส่กลายเป็นเรื่องเรียกรอยยิ้มที่คนไทยเข้ามาผสมโรงยืนยันกันอย่างสนุกสนานหลายคนบอกว่านี่แหละคือเครื่องหมายการค้าของตลาดสดไทยแท้ถ้าปลาไม่ดิ้นแปลว่าไม่สดจริงการที่โซรู้สึกทึ่งกับสิ่งนี้ทำให้คนไทยรู้สึกภูมิใจลึกๆในคุณภาพอาหารของบ้านเราที่ยังคงเป็นธรรมชาติสูงไม่ได้มีแต่ของแช่แข็งเหมือนในต่างประเทศนอกจากนี้ประเด็นเรื่องสารเคมีหรือการดัดแปลงพันธุกรรมที่โซพูดถึงก็ทำให้คนไทยหลายคนรู้สึกดีใจที่บ้านเรายังเป็นสวรรค์ของอาหารสดที่เข้าถึงได้ง่ายแม้จะมีบางคนเข้ามาแซวขำๆเรื่องผักผลไม้บ้างตามประสาแต่โดยรวมทุกคนต่างเห็นพ้องต้องกันว่าการได้เดินเลือกซื้อวัตถุดิบที่เห็นกันสดๆแบบนี้คือความโชคดีของคนที่อาศัยอยู่ในเมืองไทยเสียงเรียกจากเจ้าถิ่นย่านบางนาสุดท้ายคือความคึกคักของคนในพื้นที่ย่านซีคอนสแควร์และบางนาที่พากันเข้ามาแสดงตัวด้วยความตื่นเต้นเหมือนเจอเพื่อนบ้านการได้เห็นสถานที่ที่คุ้นเคยไปโผล่ในคลิปของชาวต่างชาติทำให้พวกเขารู้สึกใกล้ชิดกับเรื่องราวนี้มากขึ้นมีการเข้ามาแนะนำร้านเด็ดร้านอื่นในละแวกนั้นหรือเชิญชวนให้โซลองไปเดินตลาดนัดรถไฟหรือสวนสาธารณะใกล้เคียงเพิ่มเติมเป็นบรรยากาศการต้อนรับที่น่ารักและเป็นกันเองตามสไตล์คนไทยโดยสรุปแล้วความคิดเห็นของคนไทยที่มีต่อเรื่องนี้คือความรู้สึกใจฟูที่ได้เห็นวัฒนธรรมการกินอยู่ของเราได้รับการชื่นชมมันเป็นการย้ำเตือนให้เรารู้ว่าความสุขที่แท้จริงบางครั้งก็ไม่ได้อยู่ไกลตัวแต่อยู่ในวิถีชีวิตที่เรียบง่ายความมีน้ำใจของแม่ค้าและความสดใหม่ของอาหารในตลาดหน้าปากซอยที่เราอาจเผลอมองข้ามไป